มะวงสุวรรณมหาภูมิยะนะบุญมหาสมุทรเทวยักษ์นะนะนะบุญนะมะยักษ์เทนะเมเตสังฆลิเกมาเยนิเตนิเตมาเรียนโตเทพเทวาทัพนะมะจันตาสาธุวินันโตธรรมดนังกาโลอัญญัมมนันโตธรรมดนังกาโลอัญญัมมนันโตธรรมดนังกาโลอัญญัมมนันโตนมัสการพระจันทร์ยังพุทธวาพระพาเทวะสุติพระพุทธยังพันเตพระพุทธนะวะพระลงปัตตวาพระเสาเทวยัญชนะพระทิตเทวนังโหตุโพนมะพระหูพระเกศเทวนังโหตุโพนมะทุกชั้นฟ้า15 ชั้นดินเทวะบุญดวงเอาเลิศเอาชัยเอาประสบความสำเร็จจังเงินเป็นทองสมความปรารถนายังวัดโตนังพันเตวัดโตนังสาธุโวัดโตวาเป็นมานังยังยละโอตุโหนามะนวพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธะนานุภาเวนะเทเตโลภาเทเตยาเทปัตตวาธรรมสการพระบรมปีนาพระราชินีกรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูสถานที่แห่งนี้จงบันดาลให้สุขภาพยนต์ของทีมงานประสบความสำเร็จยักษ์วัดโตนังมันเตวัดโตนังสาธุโนปัตตวามหาเทวะยังพันเตนามะมีงานจะเอาไว้เอาเลิกเอาใช้เอาประสบความสำเร็จจังเงินเป็นทองสมความปรารถนาโอ้บารมีองค์มานังเทวนังจงประสิทธิให้เขาประสบความสำเร็จโอวะนังยังพันเตนามะนมัสการดุรังสีมาองค์สวรรค์นมัสการดุรังสามาองค์สวรรค์นมัสการสิทธิมหาองค์สวรรค์ลูกเทวา80,000โลกธาตุเทวดาพญานาคราชจำศีลโดยมหาสมุทรท้าวเวสสุวรรณท้าวสัตตะเทวราชยะวะโตนังพันเทวะโตนังพระแม่เอ๋ยพระแม่ธรณีสุริยังอันตังพระโตโลกัมพูนพระพายพระแม่โพธิ์ศพพระคุ้มค่าเตโชธาตุวาโยธาตุอาโปธาตุธาตุสีดินน้ำลมไฟเทวยังจะหาลูกเทวากำลังช้างพันเตปาหูราชาณนีนังยังพันเตนามะทีมงานจะไหวว่าประมังโหตุโกนามะข้าตุเมพันเตมานตุเมติอริยสัจจังตุเววหังขอมูลค่าสักการะเทพยดาฟ้าดินทั้งหลายเทวดาอยู่ในจาตุธาตุทุกเทวานางอาจารย์เทียนมีตามต้นไม้เทวยังจักรโหตุโกนายังอริยสัจจังตุเววหังโอมเทวรามจักระมหาภเวองค์สังโฆภุมโนปฏิยเมตไตรมหากัสสโปนามะนาตุเมมันเตสวานตุเมติอริยสัจจังตุเววหังปัตตวาภูมานังยัญชนะยันโตโมริยามูเรยันนาโหติเยมัตเตสัทเทตาเมจันเตจันจันเตมาเนติเตเทเตภุมาติยันโตเทเทวาทัพพนาคาสันตาสาธุเมตัมโมธรรมดนะกาโลอัญญัมมนันตาธรรมดนะกาโลอัญญัมมนันตาขอให้ประสบความสำเร็จให้เงินเป็นทองสมความปรารถนาขอมีงานสักการะบูชาตั้งเครื่องเส้นบวงสรวงเอาเลิกเอาชัยเอาประสบความสำเร็จจักวัดโตนังพันเตวะโตนังสาธุโนปัตตวาจะมหาภูมิมาขมาพิหังพันเตปาโมกังตาระที
ยังมันเตนะมะอัมเพินมหาภเวเทวยังยะลาโอตุโคนายังอริยสัจจังวิกเววหังมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาบุญบูชาเปิดภาพยนตร์เทวายังมันเตเดจวาโตกตาอุรานังตุเมตยาริยสัจจังวิกเววนังมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาบุญบูชาภุมานังโหตุโคนายังอริยสัจจังวิกเววหังนะคะขอความร่วมมือด้วยค่ะเพื่อนๆที่สนิทค่ะสู้ๆนะคะทุกคน พี่โอ๋มาเนี่ย ยัง